เป็นธรรมดาของตลาดครับอะไรที่มันเป็นแอคชั่นรีแอคชั่นนะอะไรอยากได้เร็วก็อาจจะเสียไปเร็วหลายๆคนลงทุนเนี่ยมักจะถามว่าลงทุนสิ่งเนี้ยได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยมีใครถามนะว่าลงทุนสิ่งนี้จะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ปะจริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ใจเหตุผลในการซื้อของนะครับสิ่งมันถูกได้ด้วยอิโมชันนอลมากกว่าคือสตาร์ทอัพมันต้องมีไอเดียมี MVP แล้วไปขอเงินใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องมีมันมีโปรดักต์แล้วมันสร้าง go to market เลยนั่นเงินรออยู่ในตลาดมันเลยทุกคนก็เลยกลายเป็นเอ็นเตอร์เพรเนอร์ได้ทันทีเมื่อ20 ปีที่แล้ว15 ปี20 ปีที่แล้วเราจินตนาการโลกวันนี้ออกไหมผมบอกได้เลยว่าวันเนี้ยถ้าเกิดความคิดอะไรเจ๋งๆแล้วมีคนด่าว่ามันเพ้อเจ้อให้ระวังให้ดีมันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นอะไรสิ่งที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เกิดขึ้นมาจากเชนยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการของ GetLink นะครับ Expert Talk ในหัวข้อ Cryptocurrency นะครับก็รายการ Expert Talk เนี่ยครับก็เป็นรายการที่เราจะเชิญExpert ในวงการนั้นๆนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยตอบคำถามข้อสงสัยนะครับที่เราเนี่ยไปสัมภาษณ์จากผู้คนนะครับคนรุ่นใหม่ๆคนสาย IT คนที่อยู่ในแวดวงนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานของ GetLink ต่างๆเนี่ยครับแล้วก็เขาก็จะมีคำถามนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็เอาคำถามพวกนั้นเนี่ยมาถามตรงกับ Expert ตรงๆกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยแนะนำตัวก่อนผมชื่อพิชยะสีฟ้านะครับเป็น CTO แล้วก็ Co-founder บริษัท GetLink Thailand นะครับก็วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับก็ขอแนะนำตัวแขกรับเชิญท่านแรกนะครับคุณโกวิทเจริญรัชตพันธ์นะครับหรือพี่ตั้มนะครับ CEO แล้วก็ Co-founder Doppel Finance นะครับท่านที่2นะครับคุณโดมเจริญยศนะครับ Founder ของโดมคลาวด์นะครับหรือพี่โดมนะครับนี่ครับพี่เก่งนะครับพงศกรสุตันตยาวรีนะครับ Chief Product Officer จาก BitCup Online นะครับเดี๋ยวเราลองมาถามคำถามแรกกันเลยนะครับเรามาถามกูรูกันเลยก่อนที่จะถามเรื่องกำไรว่าอะไรช้าอะไรเร็วเนี่ยจริงผมอยากให้โจทย์ไว้อย่างหนึ่งคือว่าจริงๆแล้วเราบริหารความเสี่ยงกันอย่างไรกำไรมันก็มาจากความเสี่ยงคือการเข้าไปซื้อเหรียญแล้วก็ขึ้นสูงๆเนี่ยมันก็มีเหรียญอยู่ไม่กี่ประเภทเหรียญกาวใช่เหรียญกาวมันคือเหรียญซึ่งแบบมันคือกลไกในการขึ้นของราคามันนะครับมันก็ไม่เหมือนกับบิตคอยใช่ไหมครับบิตคอยมันอยู่ในมือคนหลายคนถ้ามีใครสักคนหนึ่งจะมากระชากราคาขึ้นไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายคือเหรียญอื่นมันมีโอกาสกำไรสูงมากกว่าบิตคอยแต่ความเสี่ยงมันก็มากกว่าหลายเท่านะครับมันก็อยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะเสียเงินทั้งหมดให้เหลือศูนย์ก็เสี่ยงได้คือผมเคยคิดนะว่าลงทุนในบิตคอยเนี่ยช้าไปแล้วตอนนั้นราคาบิตคอยแพงมาก1 BTC เนี่ยราคา500 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มลงทุนวันนี้เนี่ยลงทุนวันนี้พรุ่งนี้ดอยคือมันเป็นการลงทุนระยะยาวคือ BTC เนี่ยมันมีลักษณะเด่นคือถ้าเกิดการถือไว้ยาวพอยังไงก็แทบจะไม่มีโอกาสขาดทุนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ช้าเกินไปในการลงทุนใน BTCก็คือไอ้ที่ผมบอกที่เครียดก็คือเหรียญที่มันมีจังหวะเวลาคือเหรียญที่เพิ่งเปิดตัวแล้วใส่เงินเข้าไปไล่ซื้อกับเขาแล้วเตรียมจะขายออกเนี่ยทุกคนมันแข่งกันขายออกอยู่แล้วอันนี้เครียดแน่ๆดูกราฟเป็นรายนาทีเลยคนที่แบบลงทุนยาวโยนเงินไปไว้แล้วก็รอ DCA ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รอไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องเครียดอะไรพอถึงรอบอย่างเช่นซื้อทุกสัปดาห์เก็บไปเรื่อยๆอันนี้เนี่ยไม่ต้องไปดูกราฟเลยราคาเท่าไหร่ก็ซื้อนะฮะส่วนคนที่แบบจะเทรดทำรอบขึ้นลงอันนี้ยังไงก็เครียดยังไงก็มีสวิงให้ขึ้นให้ลงให้แบบกดดันในแต่ละวันอยู่แล้วเรามาอยู่ในตลาดเนี่ยเรามาแสวงหาอะไรบางคนบอกโอ้ยเนี่ยมาเทรดมาอะไรเนี่ยจะได้รวยจะได้แบบมีอิสระภาพทางการเงินใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่คุณกำลังประสบพบเจอมันกลายเป็นว่าคุณกำลังเหมือนผูกโซ่ตรวนกับชีวิตตัวเองแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไซกี้คุณต้องเปลี่ยนใหม่นะถ้าเกิดเราเครียดเนี่ยแสดงว่าเราไม่มีอาวุธแต่เราควรจะมีอาวุธก่อนอาวุธแรกก็คือเครื่องมือที่คุณใช้เทรดเนี่ยเรารู้ลึกซึ้งแล้วหรือยัง Market Order Limit Order เรารู้ลึกซึ้งแล้วหรือยังโดยพื้นฐานของมนุษย์เลยเนี่ยความกลัวหรือความเครียดหรืออะไรต่างๆมันเกิดส่วนใหญ่เลยนะเกิดจากความไม่รู้
รู้ก่อนว่าไอเหรียญที่ตัวเองจะลงเนี่ยคืออะไรเกิดคุณเข้าใจ financial model มันก็จะทำให้คุณเข้าใจว่าไอสิ่งนี้จะไปต่อได้หรือเปล่าเห็นถ้าลงสั้นก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะดูราคาจากว่า3 วันได้ราคาจากฟาร์มสักสมมติโชคดีได้ 2-3 เท่า 6 เท่าออกทันออกเร็วดูจังหวะเป็นอันนี้ไม่ต้องดูอะไรมากแต่ถ้าจะดูยาวกว่าเราต้องดูเลยว่าไอ้ฟาร์มเนี้ยไอ้เหรียญที่มาแจกเนี่ยตัวเบสิกธุรกิจมันทำอะไรมันเอาเงินค่าฟรีมาจากไหนที่จะมาซัพพอร์ตในการบายแบ็กอะไรเงี้ยตลาดเวลาช่วงที่มันดีอ่ะตลาดมันจะรับข่าวสารง่ายแค่โพสต์นะแค่โพสต์ทวิตเตอร์ว่าแบบไปกินข้าวนะครับกับบริษัทชื่อดังเงี้ยเหรียญขึ้นไป2 เท่าตลาดมันก็ตื่นเต้นแหละว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรไหมเฮ้ยเขาจะมาทำอะไรหรือเปล่านะพื้นฐานการขึ้นลงของบิตคอยมันก็มีปัจจัยเอาเบสิกมันจริงก็คือถ้าซื้อมันจะขึ้นถ้าเทขายมันก็จะลงนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเนี้ยทุกอย่างที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากรอข่าวรอกระแสรออะไรบางอย่างรอคือถ้าไม่มีข่าวอะไรเลยก็จะไปเรื่อยนะก็จะไซด์เวย์ไปเรื่อยจริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ใช้เหตุผลในการซื้อของสิ่งมันถูกได้ด้วยอิโมชันนอลมากกว่าคริปโตในยุคก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นเทคนิคอลซะมากนะคนฝั่งเทคนิคอลซะมากแต่คริปโตในยุคนี้เนี่ยจะมีคนฝั่งไฟแนนซ์เข้ามาสร้าง financial product แล้วสร้าง financial product ใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆมันใช้ความรู้ในวิชาชีพหลากหลายมากขึ้นในการกระโดดเข้ามาในโลกคริปโตผมคิดว่าซอฟต์แวร์มันได้ทุกอย่างผมเองก็จบด้านเกี่ยวกับวิศวะซอฟต์แวร์นะครับก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีการเข้ารหัสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นครั้งแรกเลยที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะส่งสิ่งที่เรียกว่า value ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้โดยใช้บล็อกเชนเนี่ยเป็นพื้นฐานเมื่อก่อนถ้าเกิดเราจะส่งเงินเนี่ยเราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไอ้เงินที่เราส่งไปเนี่ยมันถูก copy ได้หรือเปล่าถูกไหมแต่การที่จะส่ง value เนี่ยไปถึงอีกคนหนึ่งได้เนี่ยมันแม่งชัวร์ว่าเฮ้ยถ้าเราส่ง1 Bitcoin ไปหาอีกฝั่งเนี่ย Bitcoin ในกระเป๋าเราอ่ะมันลดลงจริงและ Bitcoin ในกระเป๋าเพื่อนมันก็ได้รับแค่1 Bitcoin จริงวงการเนี่ยแทบจะเป็นวงการเดียวที่คนไทยเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาชีพนี้ได้พี่ว่าบล็อกเชนเนี่ยมันจะต้องรอคนในโลกอีกที่เขาเจอปัญหานั่นแหละเช่นสมมติเอาพูดถึงโลจิสติกอันนี้ก็มีคนมาคุยกับพี่เรื่องโลจิสติกว่าจะส่งของไปต่างประเทศเนี่ยมันจะทำเปิด LC กันวุ่นวายมากนะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ฟังเร็วๆพี่คิดว่ามันเหมาะมากเหมาะที่จะเอาที่เข้าไปใช้มากเลยโลจิสติกเนี่ยชัดมากๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นบล็อกเชนเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเปิดให้ใครก็ได้ทั่วโลกสามารถไปเฮดราคาน้ำมันในอนาคตเนี่ยชาวนาสมมตินะฮะทำนาปีนี้ข้าวตันละสมมติว่าได้ข้าวตันละ 20,000 นะฮะเฮดราคาข้าวไว้เลยว่าถ้าเกิดข้าวราคาไม่ถึง 20,000 นะจะได้เท่านี้ทำคอนแทคขึ้นมาพวกตลาด prediction market พวกนี้เนี่ยเป็นโปรดักต์ทางการเงินที่ช่วยในอุตสาหกรรมอื่นโดยใช้บล็อกเชนเข้ามาแก้ปัญหาได้แบบตรงไปตรงมาบล็อกเชน developer แม่งรวยกันหมดแล้วรีไทร์หมดต่อให้ไม่ได้เงินเดือนนะโทเค็นที่แชร์โทเค็นที่แจกอะไรเนี่ยหลายคนเนี่ยมีเงินแบบกองในกระเป๋า10 ล้าน20 ล้านสบายโปรดักต์มันสร้าง impact แบบ global impact คุณเป็นบริษัทไทยคุณเปิดฟาร์มขึ้นมาตอนนี้เอาแบบฟาร์มแบบไม่มีอะไรเลยนะคุณก็ขายลูกค้า global ตั้งแต่ day one นะกลุ่มคน developer ที่มันเขียนอะไรที่อยู่บนคริปโตแพลตฟอร์มครับในช่วงนี้นะครับที่ผ่านมาหรือว่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือโปรเจกต์ในการพัฒนามันไม่นานพอมันไม่นานเนี่ยแล้วมันซีเคียวง่ายเนี่ยการ go to market ของ product มันก็เลยสั้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลว่า developer ที่มันเขียนเป็นเนี่ยมันจะไม่ต้องการเงินเดือนเพราะฉะนั้นมันก็จะหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะคือ startup มันต้องมีไอเดียมี MVP แล้วไปขอเงินใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องมีมันมี product แล้วมันสร้าง go to market เลยแล้วเงินรออยู่ในตลาดมันเลยทุกคนก็เลยกลายเป็น entrepreneur ได้ทันทีโอ้ยุคนี้ต้องเรียกว่าเป็นยุคทองนะยุคทองของ developer จริงๆที่ถ้าเกิดใครเข้ามาเป็น blockchain developer เนี่ยจะได้เปรียบมากในยุคนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นยุคสมัยที่ใครมีความรู้ใครมีโน้ตฮาวคนนั้นชนะอันดับแรกคือต้องดูโค้ดมันแหละนะครับว่าโค้ดมันซีเคียวไหมมีออดิตไหมอันที่1นะครับ
มันจะให้ดูว่าทีมมาร์เก็ตติ้งนะครับเขามีความเป็นโปรโมชั่นอลแค่ไหนถ้าเกิดจะดูให้ดูคนเหมือนกันให้ดูคนทำก่อนแล้วค่อยดูเทคโนโลยีแล้วค่อยดูโปรดักต์คนเนี่ยมันทำให้ตัวโปรดักต์เนี่ยไปได้ไกลแค่ไหน Bitcoin เนี่ยมันผ่านการพิสูจน์มาเยอะมันได้รับการยอมรับเยอะมันไม่ใช่เทรนด์เนี่ยซึ่งมันคืออินฟราสตรัคเจอร์มันคือพื้นฐานในสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปอีกนานวันนี้เราอาจจะต้องย้อนดูตัวเองนะครับว่าเฮ้ยในเครื่องมือการลงทุนของเราเนี่ยในการเก็บสินทรัพย์เพื่อให้มันงอกงามเนี่ยของเราเนี่ยเรามี wealth management ดีแค่ไหนรู้จักที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนอย่าลืมผมย้ำอีกครั้งนะว่าเราอยู่ในโลก exponential มันเติบโตอย่างก้าวกระโดดปัญหาทุกอย่างรุนแรงดังนั้นเนี่ยเราจะต้องขีดตัวเองเนี่ยมากกว่าเดิมแล้วสิ่งที่เรากำลังทำเล่นๆกันอยู่ตอนเนี้ยไปเข้าสู่เรียลเซกเตอร์ของ business พี่คิดว่าใน5-10 ปีเนี่ยมันจะกลายเป็นการแอพพลายธุรกิจเดิม IT ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเข้าสู่บล็อกเชนผมมองว่าในโลกยุคถัดไปเนี่ยมันจะเป็น native blockchain application เป็นแอปพลิเคชันที่แบบเกิดมาเป็นบล็อกเชนเลยโดยที่แบบไม่ใช่การ adopt เอาproduct ปัจจุบันในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นอะไรสิ่งที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เกิดขึ้นมาจากบล็อกเชน